ดูสิมันเป็นยังไงคอนอ่ะ Take the straw in there. เอเวอร์ลิน come to open this one อ่ะเอเวอร์ลินไหน open สิลูกไหนเปิดดูสิว่ามันเป็นสีอะไร yellow cone Yellow cone. ว้าว It's ready to eat. this one is ready for the animal yeah honey Everyone can eat. Everyone can eat corn. No, it's everyone's corn. Everyone can eat corn. ค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวสิพาไปชมการทำฟาร์มการเก็บเกี่ยวข้าวโพดบ้านเขาค่ะเขาใส่เครื่องจักรแบบทันสมัยน่าสนใจมากเลยค่ะเดี๋ยวเขาตามกันไปเมืองเลยค่ะอันนี้ก็รถเครื่องจักรหนึ่งนี่นะคะเขาก็สีตัดไปเลยนะคะ6 แถวค่ะเรียกได้ว่าเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวสิพาไปเมืองอีกฟาร์มหนึ่งค่ะสุดยอดเลยค่ะบ๊ายบายติดตามกด subscribe ช่องข้าวเหนียวอิงแลนด์นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์เลยนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ Thank you for watching our video. Bye.